กับหุ้งนะโอ้ใส่ปกไม้มาพอดีเลยจะร้อนปกไม้ลดลงไปอะไรพริกผงเลยพี่น้องสูตรพริกผงโอ้เผ็ดหวานนิดนึงซิมมันเลยแบบเหนียวตำบักหุ่งยามเที่ยงมาเด้อมาบาดตำบักหุ่งยั่ว